โดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้ต่อความพยายามของยูเครนที่สร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมน้ำมันและก็ก๊าซรวมถึงแหล่งพลังงานของรัสเซียก็ทำให้กองทัพรัสเซียได้โจมตีครั้งใหญ่ด้วยการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงจากระยะไกลทั้งจากทางอากาศและก็ทางทะเลรวมถึงการใช้โดรนโจมตีแหล่งเชื้อเพลิงของยูเครนและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานผลที่ตามมาก็คือว่าองค์กรอุตสาหกรรมการทหารของยูเครนนั้นต้องหยุดชะงักการโอนกำลังสำรองไปยังพื้นที่สู้รบนั้นถูกขัดขวางและกระทบไปถึงการจัดหาเชื้อเพลิงให้กับหน่วยทหารของกองทัพยูเครนเช่นการโจมตีบรรลุเป้าหมายนั้นเนี่ยครับเป้าหมายทั้งหมดก็ถูกทำลายด้วยในขณะที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นโพสต์ข้อความลงแพลตฟอร์ม X นะครับบอกว่าตลอดทั้งคืนรัสเซียยิงขีปนาวุธมากกว่า40ลูกและก็โดรน40ลำใส่ยูเครนขีปนาวุธและโดรนบางลูกนั้นเนี่ยถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยยิงสำเร็จแต่เสียดายเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธชั่วร้ายอีกครั้งหนึ่งในภูมิภาคคาคีฟนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับยังมีการกำหนดเป้าหมายไปที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเมืองซาปอริเซียแล้วก็โอเดซารวมถึงเมืองลาวีฟที่อยู่ใกล้ชายแดนของโปแลนด์ด้วยโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นบอกว่าผู้ก่อการร้ายรัสเซียมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเมืองทั้งนี้การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานมีการสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียก็เลยทำให้รัสเซียนั้นตอบโต้เนี่ยครับเรียกว่าครั้งใหญ่ใส่ยูเครนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สร้างความเสียหายต่อระบบพลังงานของยูเครนอย่างหนักหน่วงครับนอกจากนี้นะคะผู้นำของยูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ให้สัมภาษณ์นะกับสื่อของทางการเยอรมนีแล้วก็บอกว่าเป้าหมายของยูเครนหรือว่าแผนการตอบโต้ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการทำลายสะพานไครเมียของรัสเซียนะคะและนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสะพานอย่างเดียวแต่ว่าเป้าหมายสำคัญของยูเครนนั้นหมายถึงการโจมตีไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นสนามบินด้วยขณะที่ดิมิตรี เพสคอฟโฆษกแห่งรัฐบาลของรัสเซียนะคะออกมาตอบโต้เรื่องนี้แล้วก็บอกเลยว่าสิ่งที่ผู้นำของยูเครนได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งได้มีการเปิดเผยแผนการตอบโต้ครั้งใหม่นั่นหมายถึงว่าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการตัดสินใจของผู้นำรัสเซียในการปฏิบัติการพิเศษทางทหารให้กับทางด้านของยูเครนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นนะคะว่าสะพานไครเมียนั้นถือว่าเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างคาบสมุทรไครเมียของรัสเซียกับภูมิภาครัสโจดาและก็ก่อนหน้านี้ก็มีการกล่าวอ้างถึงเรื่องของการโจมตีหรือว่าพุ่งตรงไปสกัดกั้นโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะสะพานนี่แหละค่ะครับก็คือไครเมียนั้นเนี่ยก็จะเชื่อมกับภูมิภาคครัสโนดาของรัสเซียนะฮะซึ่งเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่และก่อนหน้านี้เนี่ยมีถูกโจมตีมาแล้วหลายรอบนะล่าสุดนั้นเนี่ยวลาดิเมียร์เซเลนสกี้บอกนี่คือเป้าหมายที่ยูเครนนั้นต้องการจัดการนะครับในขณะที่ทางด้านโอซาน่ากริเกเรียวานะฮะที่ปรึกษาการในประเด็นทางเพศของผู้บัญชาการกองทัพยูเครนนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลยูเครนนั้นเนี่ยควรจะละทิ้งแนวคิดแบบเดิมๆแล้วหันมาใช้ความเท่าเทียมที่ว่านั้นก็คือพวกเขาต้องการที่จะเกณฑ์ผู้หญิงเนี่ยไปเป็นทหารแล้วไปสู้รบนะครับคุณผู้ชมครับข้อเสนอนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักของยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียส่วนหนึ่งเนี่ยสืบเนื่องจากปัญหาการขาดแคลนกำลังพลเวลานี้ยูเครนเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างยกเครื่องระบบการเกณฑ์ทหารใหม่โดยบรรดาสมาชิกรัฐสภานั้นกำลังอภิปรายถกเถียงเกี่ยวกับการปรับแก้อายุของผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหารเพื่อระดมกำลังคนและลงโทษผู้หลบหนีการเกณฑ์ทหารปัจจุบันนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยยังไม่มีแผนการเกณฑ์ทหารผู้หญิงนะครับแต่ในแนวคิดนี้กำลังถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยบอกว่าในรัฐธรรมนูญนั้นเน้นย้ำว่าเป็นหน้าที่ชาวยูเครนทุกคนในการปกป้องมาตุภูมิดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ผู้หญิงนั้นเนี่ยจะต้องไปเป็นทหารเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่ทางด้านโอซาน่ากริโกเรียวานั้นเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่หายไปเฉยๆแน่เช่นเดียวกับอิสราเอลดังนั้นเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งเหล่านี้และมันหมายถึงว่าการฝึกคนหนุ่มสาวไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้พร้อมสำหรับสถานการณ์สงครามแนวคิดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในขณะที่บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพยูเครนก็ออกมายอมรับว่าพวกเขากำลังขาดแคลนบุคลากรอย่างหนักในสมรภูมิรบรวมถึงทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์ฟาฟยุคผู้บัญชาการกองกำลังทหารราบออกมาเตือนเมื่อวันที่8เมษายนนี่เองครับบอกว่าทุกคนนั้นควรมีส่วนร่วมในการระดมพลในครั้งนี้ซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงมากกว่า 45,000 คนปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพยูเครนในขณะที่ผู้หญิงชาวยูเครนทุกคนนั้นก็บอกว่าควรจะต้องเข้ามาฝึกนะครับหรือว่าศึกษา
ก่อนหน้าเนี่ยคนที่ศึกษาด้านการแพทย์แล้วเป็นเภสัชเนี่ยถูกให้มาเรียกรายงานตัวแล้วนะครับให้มารายงานตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางด้านกระทรวงกลาโหมยูเครนเนี่ยได้ไปจัดซื้อชุดเครื่องแบบทหารสำหรับผู้หญิงอีก 50,000 ชุดเป็นครั้งแรกนะครับกริกอเรวานั้นบอกว่าเพื่อปลุกใจให้คนเนี่ยเข้ารับการเกณฑ์ทหารโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเข้าร่วมโดยสมัครใจกับกองทัพจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแนวคิดแบบเดิมๆมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมเราจำเป็นต้องเตรียมการสำหรับผู้หญิงตั้งแต่อายุอย่างน้อยเพื่อเดินหน้าปกป้องประเทศของเราแม้รัฐบาลยูเครนกล่าวอ้างว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยมีทหารเสียชีวิตเพียงแค่ 31,000 นายในความขัดแย้งกับรัสเซียแต่ผู้บัญชาการทหารบางส่วนนั้นยอมรับแบบลับๆนะครับบอกว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงและจากการประเมินของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเนี่ยบอกว่าเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยมกราถึงมีนาคมเนี่ยยูเครนสูญเสียกำลังพลไปแล้วเนี่ยกว่า 80,000 นายในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเพิ่งลงนามในกฎหมายปรับลดอายุขั้นต่ำสำหรับชาวยูเครนที่จะต้องเข้าเกณฑ์ทหารจาก 27 ปีเนี่ยเริ่มที่ 25 ปีเพื่อเพิ่มจำนวนกำลังพลในการที่จะสู้กับกองทัพรัสเซียแล้วมีการยกเลิกข้อยกเว้นบางส่วนเนี่ยนะคือเดิมเนี่ยคนบางประเภทเนี่ยไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะยกเลิกถ้อยแถลงที่แพร่โดยรัฐสภาก่อนหน้าก็ยกมือเห็นชอบกฎหมายนี้นะครับระบุเป็นเรื่องที่เรียกว่าพลเรือนจำนวนมากนั้นต้องพร้อมกับการเป็นทหารแล้วนี่แหละครับมีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าอาจจะเรียกเกณฑ์ทหารหญิงเพื่อไปรบด้วยครับค่ะจากกรณีเรื่องของทางด้านของยูเครนนะจะเห็นว่าปฏิบัติการทางทหารพิเศษนะคะทางด้านของยูเครนนั้นเนี่ยนับตั้งแต่ที่ได้มีปฏิบัติการนะเรื่องของการป้องกันทางอากาศร่วมกันความร่วมไม้ร่วมมือของชาติตะวันตกนั้นเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะเรื่องของโครงการการป้องกันทางอากาศร่วมกันที่จัดตั้งโดยเยอรมนีนะคะคือก่อนหน้านี้โครงการนี้เป็นการส่งเสริมการป้องกันทางอากาศของยุโรปแล้วก็จุดมุ่งหมายก็ต้องการที่จะลดต้นทุนให้กับประเทศต่างๆในการประสานงานหรือแม้กระทั่งการจัดซื้อระบบป้องกันทางอากาศหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธตลอดจนสร้างความร่วมมือในการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและก็โลจิสติกอย่างทางการของสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยมีการประกาศเข้าร่วมโครงการนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมานะคะตามหลังสมาชิกของนาโตอย่างเช่นเยอรมนีสหราชอาณาจักรแล้วก็รวมไปถึงฟินแลนด์ด้วยทางด้านของครม.สวิตเซอร์แลนด์บอกว่าหลังจากที่มีการลงนามการเข้าเป็นสมาชิกโครงการป้องกันทางอากาศร่วมกันทางการของสวิตเซอร์แลนด์นั้นยังคงมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะมีแผนจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่อย่างไรหรือว่าจะเข้าที่ไหนมากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงแผนการจัดซื้อระบบการป้องกันจากพื้นดินสู่อากาศด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปจะเห็นว่าสวิตเซอร์แลนด์วางตัวเป็นกลางมาตลอดนับตั้งแต่ที่มีปฏิบัติการทางทหารพิเศษเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ยังมีการมอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับทางการของยูเครนด้วยค่ะครับจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นไปดูสถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับทางด้านฝั่งของอิสราเอลกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าอิหร่านบอกกับสหรัฐว่าจะทำการตอบโต้อิสราเอลแต่จะไม่ให้ลุกลามบานปลายด้านสหรัฐเองก็ระบุไปกับทางด้านอิหร่านนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีสถานกงสุลนะครับในประเทศซีเรียแหล่งข่าวจากอิหร่านรายงานอ้างว่าเป็นข้อมูลจากผู้ทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอย่างทางด้านฮอสเซนอามิโรดับอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านที่กล่าวในระหว่างการเยือนรัฐโอมานในอ่าวอาหรับโดยระบุว่าอิหร่านนั้นส่งสัญญาณไปยังสหรัฐและว่าจะตอบโต้การโจมตีสถานทูตในซีเรียของอิสราเอลในลักษณะที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อหลีกเลี่ยงการบานปลายครั้งใหญ่และจะไม่ดำเนินการอย่างเร่งรีบด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ